สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับผมนัทตัวแทนจาก Ideal Group Channel วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูในโครงการการลดก๊าซเรือนกระจกนะครับที่ทั่วโลกต่างให้การสนับสนุนนะครับรวมถึงประเทศไทยของเราด้วยนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่ Ideal Group ของเราจะมานำเสนอในทุกสัปดาห์นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันครับโดยทุกวันนี้นะครับเรากำลังเผชิญกับสภาวะโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจากรายงานข่าวพบน้ำท่วมในหลายๆประเทศที่ผ่านมานี่นะครับ ซึ่งสภาวะโลกร้อนที่หมายถึงคืออุณหภูมิพื้นผิวที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องครับ โดยคาดว่าเป็นผลมาจากปรากฏการณ์ก๊าซเรือนกระจกและนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกเรานั่นเองครับก๊าซเรือนกระจกมีแบบที่เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติครับเช่นไอน้ำและก๊าซมีเทนและก๊าซเรือนกระจกที่เกิดจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ที่เป็นสาเหตุหลักของการเกิดสภาวะโลกร้อนนี้ครับโดยก๊าซเรือนกระจกที่สำคัญได้แก่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงฟอสซิลจำพวกถ่านหินน้ำมันก๊าซธรรมชาติในภาคคมนาคมขนส่งอีกทั้งการผลิตพลังงานไฟฟ้าและกระบวนการผลิตของอุตสาหกรรมต่างๆจึงเป็นที่มาของความตกลงระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสภาพภูมิอากาศที่สำคัญคืออนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่หลายๆประเทศทั่วโลกต่างให้ความร่วมมือซึ่งคือ UNFCCC ในการออกมาตรการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ประเทศไทยก็มีเช่นกันครับ ซึ่งถ้าพูดถึงการลดก๊าซเรือนกระจกในประเทศไทยก็คงต้องนึกถึงองค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกหรืออบก.ครับอบก.นั้นได้ส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการลดก๊าซเรือนกระจกอย่างจริงจังโดยอบก.ได้พัฒนาโครงการก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจตามมาตรฐานของประเทศไทยครับชื่อโครงการก็คือโครงการ TVER Thailand Voluntary Emission Reduction Program โดยเป็นไปตามแนวทางของมาตรฐานสากลอีกทั้งยังเหมาะสมกับบริบทของประเทศไทยด้วยครับ และนอกจากนี้ผู้พัฒนาโครงการยังสามารถนำปริมาณการลดก๊าซเรือนกระจกของโครงการนะครับที่เรียกว่าคาร์บอนเครดิตไปซื้อขายได้ในตลาดคาร์บอนเครดิตในภาคสมัครใจด้วยครับโดยเนื้อหาของคาร์บอนเครดิตนั้นขออนุญาตนำเสนอในคลิปถัดไปนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงโครงการทีเวอร์กันแบบคร่าวๆโดยในเนื้อหาเพิ่มเติมนั้นท่านผู้ชมสามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของอบก.อยู่ใน description ครับโครงการทีเวอร์นะครับจำแนกประเภทของโครงการตามลักษณะกิจกรรมได้อยู่เป็น 6 ประเภทนะครับซึ่งผู้พัฒนาโครงการต้องพิจารณาว่ากิจกรรมการลดก๊าซเรือนกระจกนั้นที่ดำเนินการอยู่เข้าข่ายโครงการประเภทใดและเลือกใช้ระเบียบวิธีการลดก๊าซเรือนกระจกนะครับให้เหมาะสมซึ่งพัฒนาโดยองค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกเพื่อเป็นเครื่องมือในการคำนวณการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่สำคัญนะครับสำหรับโครงการแต่ละประเภทได้อย่างเหมาะสมครับโดยโครงการนั้นก็จะมีอยู่ด้วยกัน6ประเภทนะครับซึ่งได้แก่การเพิ่มประสิทธิภาพ2. พลังงานทดแทน 3. การจัดการของเสีย 4. การจัดการในภาคขนส่ง 5. ป่าไม้และพื้นที่สีเขียว 6. เกษตรกรรมซึ่งเดี๋ยวเราจะดูไปทีละข้อนะครับ 1. การเพิ่มประสิทธิภาพพลังงานก็คือการเปลี่ยนปรับปรุงหรือใช้อุปกรณ์เครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมมีส่วนช่วยในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงฟอสซิลนั่นเองครับตัวอย่างเช่นการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ไฟฟ้าแสงสว่างที่มีประสิทธิภาพสูงการติดตั้งระบบพลังงานร่วมการปรับเปลี่ยนระบบผลิตความร้อนเช่นบอยเลอร์การเพิ่มประสิทธิภาพพลังงานของโรงไฟฟ้าการปรับเปลี่ยนเครื่องทำน้ำเย็นประสิทธิภาพสูงเช่นชิลเลอร์ครับ 2. ประเภทพลังงานทดแทนการนำพลังงานทดแทนเช่นแสงอาทิตย์น้ำลมชีวมวลก๊าซชีวภาพมาใช้ประโยชน์ในรูปแบบของพลังงานความร้อนหรือพลังงานไฟฟ้ามีส่วนช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลในการผลิตไฟฟ้าหรือความร้อนได้ครับตัวอย่างนะครับได้แก่โรงไฟฟ้าชีวมวลโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์โรงไฟฟ้าพลังงานลมและโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำครับประเภทที่3ครับการจัดการของเสียสามารถจำแนกได้เป็น2กลุ่มย่อยได้แก่การจัดการน้ำเสียในอุตสาหกรรมหรือปศุสัตว์และการจัดการขยะมูลฝอยครับตัวอย่างแหล่งกำเนิดน้ำเสียก็คือโรงงานผลิตแป้งมันสำปะหลังโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มดิบโรงงานผลิตเอทานอลหรือฟาร์มสุกรครับส่วนเรื่องของการกำจัดของเสียตัวอย่างเช่นการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพที่รวบรวมจากหลุมฝังกบการผลิตเชื้อเพลิงขยะการผลิตปุ๋ยหมักจากขยะอินทรีย์การผลิตพลังงานไฟฟ้าหรือความร้อนจากก๊าซชีวภาพที่ได้จากการหมักขยะอินทรีย์ประเภทที่4ครับการจัดการในภาคการขนส่งกิจกรรมการจัดการในภาคการขนส่งสามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลได้ครับได้แก่การเปลี่ยนเชื้อเพลิงสำหรับยานยนต์เช่นการเปลี่ยนจากการใช้น้ำมันเบนซินเป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์การเปลี่ยนระบบขนส่งเช่นการขนส่งด้วยรถเป็นระบบขนส่งด้วยท่อ
หรือการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานสำหรับยานยนต์ประเภทที่5ครับป่าไม้และพื้นที่สีเขียวต้นไม้สามารถดูดกลับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกโดยผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชและถูกกักเก็บในรูปแบบของเนื้อไม้การปลูกดูแลและจัดการป่าอย่างถูกวิธีครับรวมถึงการป้องกันการลุกล้ำทำลายป่าลดความเสื่อมโทรมของพื้นที่นอกจากนี้ยังช่วยให้ประเทศไทยนะครับมีป่าไม้ที่เพิ่มขึ้นและยังเพิ่มพูนการกักเก็บคาร์บอนในป่าได้ด้วยครับตัวอย่างได้แก่การปลูกป่าอย่างยั่งยืนการอนุรักษ์ป่าชุมชนหรือสวนป่าครับและประเภทที่6ครับประเภทสุดท้ายการเกษตรการเก็บสะสมคาร์บอนในพื้นที่เกษตรนะครับหมายถึงการเก็บสะสมคาร์บอนในพืชและดันผ่านกิจกรรมการเกษตรต่างๆยกตัวอย่างครับเช่นปรับปริมาณการใช้ปุ๋ยให้เหมาะสมกับความต้องการของธาตุอาหารพืชเพิ่มการใช้ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยชีวภาพเพื่อลดการใช้ปุ๋ยเคมีปรับปรุงวิธีการใส่ปุ๋ยให้ถูกต้องตามหลักวิชาการอีกทั้งการจัดการสวนผลไม้อย่างถูกวิธีครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมครับหากท่านผู้ชมนะครับต้องการจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับหรือมีข้อสงสัยนะครับสามารถกดลิงก์ด้านล่างใน description นะครับจะเป็นลิงก์ของทางองค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกนะครับแล้วก็ในคลิปถัดไปนะครับจะเป็นเรื่องของคาร์บอนเครดิตครับแล้วก็เรื่องของฉลากคาร์บอนยังไงนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของทาง ID Group Channel นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ